นี่คืองานแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ครับคุณผู้ชมอยู่ที่งาน ESNIC 2026 เรียกได้ว่ารอบนี้ที่เรามาเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของทางไอมดที่มาจอยงานในลักษณะนี้นะครับแล้วตื่นตาตื่นใจมากๆแล้วคนก็เยอะมากๆเช่นเดียวกันครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของทาง Solak ครับคุณผู้ชมซึ่ง Solak เองก็เป็นผู้พัฒนาทั้งด้านอินเวอร์เตอร์นะฮะแล้วก็ระบบกักเก็บพลังงานตัวอินเวอร์เตอร์ที่ใช้งานทั้ง Residential หรือว่าฝั่งผู้ใช้ตามบ้านทั่วไปรวมถึงฝั่งของ C&I หรือว่า Corporate and Industry ที่เอาไว้ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมขยายไปถึงในฝั่งของ Utility ผู้ให้บริการด้านพลังงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทัวร์บูธของทาง Solak ครับว่าทาง Solak นั้นมีอะไรให้พวกเราได้ชมกันบ้างตามไปชมครับก่อนจะพาทุกคนไปดูอุปกรณ์แต่ละตัวของทาง Solak นะครับพามาดูโซลูชันภาพรวมก่อนว่าทาง Solak นั้นเขาพัฒนาอะไรบ้างนะฮะเอาวันนี้ก็คือจะเป็นในฝั่งของ Residential นะพวกคุณจะเห็นก็จะเป็นทั้ง Inverter นะฮะ Inverter ก็จะมีหลายแบบทั้ง On Grid แล้วก็ Off Grid แล้วเป็นพวก Hybrid ด้วยนะครับก็จะมีแบตเตอรี่เนี่ยระบบเขาเรียกว่า BSS หรือว่า Battery Energy Storage System เนาะก็จะมีพวก Heat Pump ที่เขามีด้วยมีที่ชาร์จด้วยอะไรด้วยแล้วก็ทางฝั่งของการควบคุมจัดการเขาจะใช้ระบบของ Solak Cloud นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการที่จะบริหารจัดการดูได้หมดเลยนะครับถัดจากฝั่งของบ้านนี่ฮะทาง Solak เขาก็จะดีไซน์ออกมาเพื่อให้รองรับกับ C&I หรือว่า Corporate and Industry นะคุณก็จะเห็นว่าเขาจะมีพวกระบบตู้กักเก็บพลังงานนะฮะก็เป็นทั้งแบตเตอรี่ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าแคบิเนตในแคบิเนตนี้ก็จะมีพวกทั้งอินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ข้างในด้วยนะครับและใหญ่สุดฝั่งสุดท้ายครับก็จะเป็นสเกลของพวกโรงไฟฟ้าโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ถ้าคุณอยากจะได้จริงๆหรือเป็นพวก Grid Utility ที่ต้องการทำให้ความเสถียรของระบบนั้นมีความนิ่งนะครับก็จะมาเสริมส่วนนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูตัวนั้นก็จะเรียกว่าเป็นพวกคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมีคลิปที่ผมพาทุกคนไปทัวร์โรงงานอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราไปดูว่าในฝั่งของ Residential นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับฝั่ง Residential ครับผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็เอาไปใช้ตามบ้านนะเขาจะแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มที่เป็น Residential ที่เป็น Energy Storage Solution ที่จะมาพร้อมระบบแบตเตอรี่ Low Voltage คุณก็จะเห็นหลักการทำงานของอินเวอร์เตอร์ทั่วไปหรือว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่เราจะใช้มันจะมีแผงแล้วก็จะมีอินเวอร์เตอร์แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่เอาไว้กักเก็บพลังงานนะถ้าคุณแบบไม่อยากจะใช้แบตเตอรี่เขาสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะดีไซน์ออกมาเป็นอินเวอร์เตอร์ที่รองรับกับแบตเตอรี่ที่เป็น low voltage นะครับอินเวอร์เตอร์ของเขาเนี่ยจะมีหลากหลายซีรีส์นะก็ตั้งแต่แบบกำลังการผลิตระดับ5กิโลวัตต์ไปจนถึง20กิโลวัตต์1เฟส3เฟสมีให้อันนี้เป็นฝั่งของ low voltage อย่างเช่นตัวนี้เองก็เป็นแบตเตอรี่ LFP ขนาดความจุ16กิโลวัตต์ชั่วโมงคุณมีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับตัวนี้ให้กักเก็บพลังงานได้นะฮะถัดมาก็จะเป็นพาร์ทของที่สามารถเก็บพลังงานได้ทำเป็นออฟกริดได้หรือว่ารวมถึงฝั่งของที่เป็นไฮบริดที่เป็นไฮโวลเทจนะครับหลักการมันจะคล้ายๆกันคุณผู้ชมคือตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็ทำงานได้ทั้งแบบไฮบริดนะฮะแล้วก็รวมกับแบตเตอรี่นะฮะอันนี้คือมันจะแยกก่อนยังไม่ใช่ all in one นะ all in one ของทาง Solak ก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยคุณจะเลือกอินเวอร์เตอร์ได้ว่าคุณจะเอาไปใช้งานในลักษณะรูปแบบไหนมีกำลังการผลิตตั้งแต่5กิโลวัตต์ไปจนถึง10นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ตรงเนี้ยประมาณ16กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เนี่ยเราเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวต่อไปดูในฝั่งของการกักเก็บพลังงานเพิ่มเติมครับต่อไปครับมาดูในฝั่งของ BESS หรือว่า Battery Energy Storage System นะครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นเทรนด์ค่อนข้างเยอะนะฮะที่จะดีไซน์ให้ออกมาเป็นแบบพวก stackable ที่สามารถวางเป็นชั้นๆได้อ่ะคุณดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมคุณจะเห็นว่ามันจะมีส่วนของก้อนที่อยู่ด้านบนใช่ป่ะครับอันนี้จะเป็นพวกเป็นชุดควบคุมนะที่ทำให้เราสามารถควบคุมพวกแบตเตอรี่เป็นชั้นๆตัวนี้ได้และแต่ละชั้นของแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วรายละเอียดในแง่ของการออกแบบแล้วก็เรื่องความปลอดภัยในแต่ละกล่องเขาก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างนะฮะเขาจะมีการเรียกชื่อของพวกแบตเตอรี่สไตล์นี้ว่า stackable หรือว่าการรองรับการต่อขึ้นเป็นสแต็กซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีความจุแล้วหลังจากนั้นพอเราจัดมาเป็นเรียงวางตั้งกันนะครับก็จะได้ความจุที่สูงขึ้นไปนะอย่างเช่นตัวนี้เองความจุก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 15.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงไปจนถึง 66.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับที่เราจะเห็นเนาะนี่เป็นส่วนของด้านบนแล้วก็ภายในเขาแสดงให้ดูว่าตัวแบตเตอรี่นั้นเป็นยังไงอันนี้คือเลเยอร์ของแบตเตอรี่นั้นแต่ละก้อนนะครับแล้วก็บอกว่าการออกแบบเนี่ยก็จะมาเพื่อความปลอดภัยนะยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอ้ตัวนี้ครับ low temperature
เพื่อที่จะทำให้ฮีตติ้งทำการอุ่นแบตขึ้นมานะฮะเพื่ออยู่ในสภาวะให้อุณหภูมิของแบตนั้นทำงานได้อย่างเหมาะสมเพราะว่าบางที่อาจจะมีความเย็นที่แตกต่างกันหนาวมากนะครับแบตเตอรี่อาจจะทำงานไม่ดีก็จะมีระบบฮีตติ้งด้วยนะครับแล้วก็จะมีการตรวจสอบโดยใช้ AI ในการช่วยตรวจสอบเนาะคราวนี้มาดูเรื่องของ safety protection บ้างแล้วแบตเตอรี่แพ็คมันก็จะมีความปลอดภัยที่เขาดีไซน์ออกมาอย่างเช่นตัวนี้เองถ้าสมมติว่ามีการรั่วไหลของก๊าซออกมานะมันจะมีการดีเทคตรวจจับว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ทำการระบายแรงดันออกนะครับประมาณนี้นะฮะมี optimizer ที่ built in ตัวนี้เพื่อทำให้ตัวแบตเตอรี่ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพหลังๆมาเนี่ยพวกแบตเตอรี่ที่เป็นสไตล์พวกสแต็กพวกเนี้ยเขาจะพยายามดีไซน์ออกมาเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่แล้วก็ป้องกันในเรื่องความปลอดภัยมีเซลล์ที่รั่วไหลออกมามีแรงดันเกิดขึ้นเขาก็จะปล่อยออกหรือแม้กระทั่งการที่จะปล่อยสารดับเพลิงขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ควบคุมตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ให้เกิดความเสียหายนั่นเองครับเมื่อกี้เห็นตัวเดโมนะฮะมาดูของจริงกันบ้างนี่คือตัวของจริงนะครับก็จะทำงานร่วมกับตัวอินเวอร์เตอร์นี่แหละเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่4กิโลวัตต์ไปจนถึง15กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ใช้งานร่วมกันกับตัวนี้เห็นไหมก็จะเป็นแบบสไตล์สแต็กตั้งเอาไว้นะฮะก็เลือกเอาได้ว่าคุณอยากจะได้กี่อันเนี่ย1ลูกตรงนี้นะครับที่เป็นชั้นๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็เรียงต่อๆกันขึ้นไปเนี่ยก็จะรองรับถึงนี่เลยนะฮะ47.92 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็วางตั้งกันได้เลยนะครับนี่เป็นอีกโซลูชันหนึ่งที่เอาอินเวอร์เตอร์มาแล้วก็มาพ่วงเข้ากับตัวแบตเตอรี่สำหรับการกักเก็บคุณอยากจะได้แบตเตอรี่น้อยก็ใส่ไม่กี่ชั้นอยากจะได้มากก็เพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็มาอีกโซลูชันหนึ่งนะฮะซึ่งก็เป็นโซลูชันที่ใช้งานควบคู่กับบ้านเช่นเดียวกันตัวนี้ครับเขาจะเรียกว่าตัว EV Charger หน้าตาที่เราเห็นก็อาจจะเหมือนตัวชาร์จเจอร์อื่นทั่วไปคือเขาจะมี AC Charger ที่ขายก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ตัวเนี้ยก็จะเป็น AC Charger เช่นเดียวกันแต่ความพิเศษเพิ่มเติมของตัวนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถดึงไฟจากรถกลับเข้ามาที่ระบบไฟของบ้านได้เขาจะเรียกว่าการรองรับแบบ V2X Solution นะครับแต่ว่าการรองรับ V2X Solution ตัวนี้เขาจะรองรับเฉพาะฝั่งของ AC นะรถคันไหนที่มีการปล่อย VTRL ออกมาตัวนี้จะดึงดูดออกมาได้นะครับตัวนี้พละกำลังในการชาร์จอยู่ที่22กิโลวัตต์แล้วก็รองรับการดึง V2L ออกมาจากรถสูงสุดที่7กิโลวัตต์นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ทาง Solak จะนำมาทำการตลาดจะเริ่มที่ยุโรปออสเตรเลียแล้วก็เดี๋ยวประเทศไทยก็คงจะตามมาเช่นเดียวกันครับเพราะว่าทางฝั่งของยุโรปกับออสเตรเลียนั้นใช้หัวชาร์จที่เป็น Type 2 เหมือนกับบ้านเรานั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซลูชันรอติดตามชมมาได้เลยก็น่าจะเป็นไม่กี่แบรนด์นะที่เขาจะมีฟีเจอร์ V2X นี้มาให้พวกเราได้ใช้งานกัน Solak จะเป็นหนึ่งในเจ้านั้นครับอัปเดตเทรนด์กันนะฮะทางฝั่งของ Solak ก็มีโซลูชันสำหรับ all in one เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับผู้ใช้งานในบ้านคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะที่เป็นทั้งแบตเตอรี่ทั้งอินเวอร์เตอร์ที่รวมกันอยู่ในเซตเดียวเลยที่ณปัจจุบันเนี่ยหลายๆแบรนด์เริ่มทำการตลาดเข้ามาแล้วเราเห็นจากแบรนด์ที่ผมเคยรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะ Solak มีมาให้เช่นเดียวกันตัวอินเวอร์เตอร์ของตัวนี้รองรับตั้งแต่4ไปจนถึง15กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับเป็นชุดของอินเวอร์เตอร์ตั้งสวยงามดีไซน์แบบสลิมมากๆเลยนะครับดูคลีนมินิมอลมากแล้วก็ชั้นตรงนี้ครับจะเป็นชั้นของแบตเตอรี่ครับซึ่งแต่ละชั้นของแบตเตอรี่ก็จะมีขนาดความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ราวๆ5กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็มาเรียงตั้งเป็นชั้นๆได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความต้องการถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้แบบอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่แบบ all in one เลยนะครับที่ไม่ต้องแบบมีอินเวอร์เตอร์แยกแล้วก็มาเป็นแบบเซตของกล่องแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้ที่เราเคยพาดูในกล่องตรงนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับเดี๋ยวถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้ก็รอเลยนะครับพามาดูผลิตภัณฑ์ใหม่แต่อาจจะไม่ได้ทำการตลาดในบ้านเรานะครับแต่ว่าเทคโนโลยีที่ทาง Solak เขามีเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของการผลิตอุปกรณ์ตัวนี้หน้าตาเหมือน Air Condition ไหมคล้ายๆกันใช่ไหมครับแต่ว่านี่คือเซตของฮีทปั๊มทำความร้อนก็ได้เชื่อมต่อไปทำให้พื้นบ้านครับสามารถอุ่นขึ้นได้ก็จะเหมาะกับเมืองฤดูหนาวนะครับเป็นทั้ง Air Condition ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นฟีเจอร์อื่นก็มีรวมๆกันอยู่ในนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซลูชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่จะทำให้Solak นั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการพัฒนาแค่อินเวอร์เตอร์ตัวกักเก็บพลังงานนะครับแล้วก็ยังมีส่วนนี้เสริมเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของโซลูชันสำหรับที่เป็น Residential ต่อไปผมพาไปดูทางฝั่งของ Corporate and Industry กันบ้างครับฝั่งของ CNI กันบ้างนะครับก็เอาไว้ใช้สำหรับกลุ่มที่ถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าไประดับของพวกโซลาร์ฟาร์มหรือ
กิจการใหญ่ๆนะครับเขาก็จะมีอินเวอร์เตอร์อยู่2ประเภทอินเวอร์เตอร์ที่เป็นออนกริดนะฮะตัวนี้ที่เราอยู่ตรงเนี้ยในรุ่น X3 Force Plus ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ออนกริดอย่างเดียวก็เอาไว้ใช้ผลิตอย่างเดียวไม่สามารถเชื่อมต่อกับพวกแบตเตอรี่ได้ก็เหมาะกับหน้างานที่ผมอธิบายไปเนาะก็จะมีกำลังตั้งแต่120กิโลวัตต์ไปจนถึง150กิโลวัตต์นะครับส่วนถ้าอยากได้ใหญ่มากขึ้นกำลังการผลิตสูงสุดนะถึง350กิโลวัตต์ที่เป็นออนกริดนะครับก็จะเป็นตัวนี้ X3 Grand HV High Volt นะครับก็จะมีรูปแบบที่คล้ายๆคลึงกันแต่ว่ากำลังการผลิตหรือว่าประสิทธิภาพนั้นก็จะแตกต่างกันเรื่องของการซัพพอร์ตสตริงอะไรพวกนี้สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้แต่ว่านี่แหละอยากจะแจ้งให้ทราบว่าทางฝั่งของ Solar ก็จะมีอินเวอร์เตอร์ที่ใหญ่ๆกำลังการผลิตสูงๆที่เป็นออนกริดเนี่ย up to นี่เลยฮะสูงสุด350กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับต่อไปก็จะมีอินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริดด้วยนะสำหรับไซส์ของ CNI ผมพาไปดูกันต่อครับคราวนี้มาดูฝั่งของอินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริดกันบ้างครับก็เป็นไซส์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ AEL 130นะฮะคือเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดกำลังการผลิตสูงสุด130กิโลวัตต์นะครับที่สามารถทำเป็นแบบออนกริดรวมกับชาร์จลงแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับเขาก็เลยเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นี้เป็นระบบแบบไฮบริดตัวนี้เนี่ย1ตัวได้130กิโลวัตต์สูงสุดแต่สามารถทำงานต่อกันครับเขาเรียกว่าทำการพาราเลลร่วมกันได้สูงสุดถึง10ตัวพร้อมๆกันนะครับดังนั้นเอาไปต่อกัน10ตัวคุณจะสามารถสร้างกำลังการผลิตได้ครับสูงสุดอยู่ที่ 1.3 เมกะวัตต์ครับ 1.3 เมกะวัตต์เอาไปใช้เลยหรือว่าถ้าเหลือเอาไปยังไงต่อก็เอามาลงที่แบตเตอรี่ตัวนี้ดังนั้นเขาจึงดีไซน์แบตเตอรี่ที่เป็น High Voltage นะครับที่เป็น DC Support นะฮะในรุ่น HS 160-PA นะครับจะเป็น DC แบบ Parallel ต่อกันตัวนี้1ก้อนครับแบตเตอรี่ตัวนี้1ก้อนจะมีความจุอยู่ที่ประมาณ16กิโลวัตต์เอานะครับก็เอาไปตั้งตรงนี้แต่เขาดีไซน์ตรงนี้จะเอาไว้เป็นสำหรับการ storage ที่เป็นแบบ indoor นะเพราะว่าจะมาพร้อม IP20 นะครับคุณก็เอามาเรียงต่อๆกันได้เลยคือจะสามารถซัพพอร์ตตั้งแต่เนี่ยต่ำๆไปตั้งแต่64กิโลวัตต์เอานะครับไปจนถึง1,024กิโลวัตต์เอาหรือว่า1เมกะวัตต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นโซลูชันถ้าแบบว่าใครมีอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้อยู่แล้วแล้วก็พื้นที่ในโรงงานเหลือแล้วอยากจะเอาแบตเตอรี่ที่แบบว่าเผื่อว่าตอนกลางวันเราหยุดไปพักเที่ยงแล้วก็อินเวอร์เตอร์มันผลิตถ้าหากว่าเครื่องจักรไม่ได้ทำงานเราก็จะเอามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ตัวนี้แล้วพอโรงงานกลับมาสตาร์ทอีกทีนึงในช่วงตอนกลางวันนะบ่ายโมงอะไรเงี้ยที่เลิกกลับมาอีกทีนึงเขาจะดึงแบตเตอรี่ที่เราสำรองเอาไว้ตัวนี้กลับมาซัพพอร์ตนั่นเองนะครับอันนี้เป็น1โซลูชันที่จะเป็นไฮบริดบวกกับแบตเตอรี่ที่เป็น Stackable ตัวนี้นะครับรวมสูงสุด 1.2 เมกะวัตต์แต่ว่าก็จะมีอีกโซลูชันหนึ่งครับที่ตอนนี้ก็เป็นเทรนด์เช่นเดียวกันพาไปดูในสิ่งที่เรียกว่าเป็นแคบิเนตครับดังนั้นครับต่อไปถ้าเป็นเทรนด์เรียกว่าทำให้มันคอมแพคดูดีขึ้นแล้วก็การติดตั้งเคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้นเขาก็เลยจะมีโซลูชันที่เรียกว่าแคบิเนตหรือว่าเป็นแบบกล่องนะขึ้นมานะเป็นตู้ชั้นๆตู้นี้ครับจะประกอบไปด้วยอินเวอร์เตอร์ครับกำลังอยู่ที่50กิโลวัตต์เป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด50กิโลวัตต์ที่จะทำงานร่วมกับแบตเตอรี่นะฮะที่จะใส่ได้สูงสุดที่100กิโลวัตต์ชั่วโมงครับแล้วสิ่งที่มันจะแตกต่างนะฮะเราจะเห็นว่าการติดตั้งมันก็จะค่อนข้างที่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ภายในก็จะมีการซีลทั้งเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นแล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยทั้งในแง่ของการลดแรงดันเผื่อหากแบตเตอรี่มีปัญหานะครับแต่ตู้นี้เนี่ยจะเป็นระบบการระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับหรือว่าที่เป็น air cooling นะอันนี้ก็จะเป็นเจเนอเรชันที่เอาง่ายว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากจะได้บ้านมันไม่ใช่แค่ที่เป็นโรงงานนะเผื่อว่าเป็นบ้านบางคนอยากจะได้แบตเตอรี่เยอะๆแล้วก็กำลังการผลิตเยอะๆตัวนี้สามารถไปวางตั้งไว้ที่บ้านคุณเลยก็ได้นะเนี่ยอันนี้เป็นสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย50กิโลวัตต์สำหรับอินเวอร์เตอร์บวกกับแบตเตอรี่100กิโลวัตต์แต่ว่าอีกอันนึงครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเจเนอเรชันถัดมานะฮะข้างๆกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณอยากจะได้กำลังการผลิตที่สูงขึ้นนะครับตู้นี้เองนะครับก็จะมาพร้อมระบบอินเวอร์เตอร์เช่นเดียวกันนะครับอินเวอร์เตอร์สูงสุดที่125กิโลวัตต์แล้วก็รองรับการทำงานร่วมกับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่261กิโลวัตต์ชั่วโมงและที่สำคัญตัวนี้เป็นเจเนอเรชันใหม่ใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเขาจะมีพวกระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวหรือว่า liquid cooling ตอนนี้ผมบอกเลยว่าที่จีนเนี่ยมีเทรนด์นี้นะครับข้อดีมันดียังไงข้อดีคือมันใช้ของเหลวในการช่วยลดความร้อนทำให้อุณหภูมิในของแบตเตอรี่นี่ครับแตกต่างกันเพียงแค่3องศาเซลเซียสเท่านั้นแต่ละเซลล์นะอันนี้คือ1เซตนะแบตเตอรี่1เซต1 2 3 4 5อย่างเงี้ยแล้วข้างใต้เขาจะมีแผงที่เป็นพวกเจลเขาเรียกว่าเป็นพวกลิควิดเจลที่เป็นแผ่นอยู่ข้างล่างพอแบตเตอรี่มันร้อนใช่ไหมเขาก็จะใช้นี่แหละระบบการระบายความร้อนด้วยของเหลวตัวนี้แหละมันก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ย
ทำการระบายความร้อนได้อย่างดีพวกเทอร์โมของเขาเนี่ยควบคุมได้อย่างง่ายดายแล้วก็ใช้ระบบ AI ในการตรวจจับดีเทคพวกเซลล์ที่มีปัญหาอะไรด้วยนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมี2โซนนะครับโซนนี้โซนด้านบนที่เกี่ยวข้องกับพวกแบตเตอรี่นะฮะที่เป็นไฮโวลต์นะฮะขนาดใหญ่เซลล์ภายในของเขานะฮะของที่ใช้อยู่กับตู้ของโซแลกตัวเนี้ยก็จะใช้เซลล์ของจากบริษัท REP นะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำของโลกเช่นเดียวกันที่เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้เองด้านล่างก็จะเป็นชุดพวก PCS ควบคุมคอนโทรลครับเอาง่ายตู้นี้ไปวางเลยตึ้งนะฮะคุณสามารถได้ทั้งตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่เอาไปใช้งานด้วยครับนะคราวนี้อาจจะยังไม่พอมีใหญ่กว่านี้ครับอย่างที่บอกถ้า261กิโลวัตต์ชั่วโมงยังไม่พอนี่เลยฮะกำลังการผลิตตัวนี้จากแคบิเนตธรรมดาก็จะเริ่มขยายไซส์ใหญ่ขึ้นเป็นเทรนด์ตอนนี้ก็เอาง่ายๆเขาก็จะเอาไปยัดใส่คอนเทนเนอร์ก็เลยจะเรียกว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์สำหรับการกักเก็บพลังงานนะก็จะมีทั้งกักเก็บพลังงานของแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในนะครับรวมถึงตัวเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่จะประกอบไปด้วยตัวพวกอินเวอร์เตอร์พวกระบบ PCS พวกหม้อแปลงอะไรต่างๆนะฮะไซส์นี้ครับก็จะเหมาะกับสเกลโรงงานขนาดใหญ่หรือไปสเกลของยูทิลิตี้หรือผู้ให้บริการทางด้านการไฟฟ้านะครับหรือถ้าหากว่าคุณจะไปพื้นที่ออฟกริดเลยอย่างเช่นพวกเหมืองนะเหมืองเนี่ยคุณต้องใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะบางทีแบบไฟที่ซื้ออาจจะยังไม่พอหรืออาจจะแบบไปในพื้นที่ห่างไกลแล้วอยากจะทำเป็นออฟกริดนะตัวนี้ก็สามารถยกไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็กำลังการผลิตครับก็จะตั้งแต่250กิโลวัตต์จนถึง500กิโลวัตต์แล้วก็รองรับตัวแบตเตอรี่นะครับ1เมกะวัตต์สำหรับตู้ไซส์ขนาดนั้นนะมันเป็นเหมือนขนาดไซส์ไม่ได้ใหญ่ถึงสุดแต่ที่ผมพาทุกคนไปดูที่โรงงานนะครับก็จะเป็นของฝั่งตัวนี้แหละที่สเกลอัพขึ้นไปนะครับกำลังการผลิตสูงสุดอยู่ที่ 2.5 เมกะวัตต์ครับ 2.5 เมกะวัตต์อันนี้แค่500ใช่ไหมอันนั้นคือ 2.5 คือ5เท่าอ่ะกำลังการผลิตมากกว่านี้5เท่านะครับตู้ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นน้ำหนักประมาณสัก 30-40 ตันนะครับรวมกับแบตเตอรี่อีกตู้คอนเทนเนอร์นึงนะครับที่เราสามารถจุแบตเตอรี่นะเข้าไปข้างในได้ความจุสูงสุดถึง5เมกะวัตต์นะครับแล้วก็มาพร้อมระบบระบายความร้อนด้วย Liquid Cooling ตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับซึ่งคอนเทนเนอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ที่ผมพูดถึงนะฮะเขาก็จะแบ่งเป็น2ยูนิตแรกก็จะเป็นยูนิตของพวกอินเวอร์เตอร์พวก PCS ตัวควบคุมนะครับเซตหม้อแปลงนะที่จะต้องทำงานร่วมกับระบบไฟฟ้านะฮะทุกอย่างเอาง่ายว่ายกคอนเทนเนอร์นี้ไปวางตึ้งได้เลยนะครับสำหรับเซตแรกที่จะเป็นคอนโทรลแล้วก็เซตที่2ครับก็จะเป็นเซตสำหรับการติดตั้งตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่ก็จะอยู่ในนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับสูงสุดถึง5เมกะวัตต์ชั่วโมงนั่นเองครับแบบใหญ่ๆจุกๆเลยแล้วก็พวกระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีการเทสนะฮะตัวนี้เองเนี่ยอย่างเช่นวิดีโอที่เรากำลังจะเห็นเลยนะเขาก็จะมีการเทสทั้งเรื่องของการเผาการกระแทกทนน้ำนะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มีช่องแบบพวกนี้ดีไซน์มาเพื่อถ้าสมมุติว่าเกิดเรียกว่าแบตเตอรี่มันลีคขึ้นนะครับแล้วมันจะมีแรงดันเกิดขึ้นเขาก็จะเอาพวกนี้ออกมาแล้วก็จะมีการดีเทคในแต่ละโมดูลในแต่ละแบตเตอรี่ถ้าแบตเตอรี่ไหนเสียออกมาเขาก็จะทำการดึงออกมาแล้วก็มาสวอปได้นะครับทุกอย่างจะมีระบบ AI ในการตรวจสอบมอนิเตอร์นะครับให้อยู่จบในนี้เลยง่ายๆถ้าคุณอยากได้ไฟที่แบบพลังงานใหญ่ๆเนี่ยอย่างที่บอกไปสเกลแบบยูทิลิตี้สูงสุดเลยเนี่ยยก2คอนเทนเนอร์นี้ไปครับรวมๆกันก็จะช่วยให้สร้างความมั่นคงของพลังงานได้นะครับดังนั้นนี่คือไฮไลท์เด่นๆนะที่อยู่ในบูธของ Solec ที่พวกเราพาทุกคนมาชมที่งาน SNEC 2026ที่นี้ที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะครับผมบอกเลยว่าปีหน้าผมต้องมาอีกแน่นอนคือเดินดูชมแล้วก็เพลินมากนะครับหลากหลายแบรนด์ก็มาในเทรนด์ลักษณะเดียวกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะสื่อให้ทุกคนได้ทราบกันว่า Solec นั้นนะฮะเข้ามาทำการตลาดในไทยสักพักใหญ่ๆแล้วแต่อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่อง residential มากเท่าไหร่เพราะว่าตลาดใหญ่ๆทางโซแลกอยู่ที่ทางโซนของยุโรปนะฮะออสเตรเลียเหล่านี้ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มมาทำการตลาดในไทยแล้วบ้านผมก็ใช้โซแลกเช่นเดียวกันที่เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวแรกของเรานะครับวันนี้ผมได้มาเรียนรู้ได้มาเห็นนะทั้งเรื่องของไปโรงงานด้วยแล้วก็มาที่งานด้วยได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเขานะตั้งแต่ทางฝั่งของ residential ว่ามีอะไรบ้างนะครับมาจนถึงระดับของ CNI ที่จะใหญ่ที่สุดนะฮะก็มีครอบคลุมเลยดังนั้นคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ใช้กลุ่มไหนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าทางโซแลกเองก็มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยตัวแทนการติดตั้งอยู่เยอะเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมแนบข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับคุณสามารถสอบถามกับทางตัวแทนของทางโซแลกในประเทศไทยได้เลยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าถ้าหากว่าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามพวกเรา iMode Official ด้วยนะครับสวัสดีครับ